นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งการ reaction นะผมวันนี้กับพี่แฮมนะครับกับพบกันอีกครั้งนะครับผมกับการ reaction ซีรีส์เรื่อง Forever You นะฮะ EP ที่2นะครับผมEP นี้นะครับผมพี่แฮมมาช้านิดนึงเพราะ EP ก่อนบอกไปแล้วว่าต้องเดินทางต่างประเทศนะแล้วบินคืนที่พฤหัสพอดีแต่ซีรีส์มาดึกมากก็เลยอัดไม่ทันนะครับผมก็เดี๋ยวมาต่อกับ EP ที่2แล้วกัน EP นี้เข้าตามเงื่อนไขแล้วนะครับผมก็คือว่าเราสามารถจะ react ได้ไม่เกิน35 นาทีของเนื้อหาเพราะฉะนั้นEP นี้ประมาณสัก40 กว่านาทีอาจจะหายไปประมาณสัก8 นาทีถึง10 นาทีนะครับก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจแล้วก็พี่แฮมอาจจะไม่ได้มีเวลาไปดูอันคัทนะฮะเพราะฉะนั้นก็อาจจะใครดูอันคัทไปแล้วอาจจะมาสปอยนิดนึงแล้วกันนะฮะใต้คอมเมนต์นะครับว่าอันคัทเป็นฉากไหนเดี๋ยวอาจจะตามเก็บทีหลังแต่คงไม่ดูอันคัทก่อนที่จะมารีแคปนะครับโอเคก็เชื่อในฝีมือของคุณนิวบอกว่าไม่จำเป็นต้องดูอันคัทก็สามารถที่จะเข้าใจเนื้อหาได้ครบถ้วนนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวมาดูกันต่อกับ Forever You นะครับผม EP ที่2นะครับผมก่อนอื่นเลยขอบคุณก่อนนะทาง Studio Wasabi และ VTV ที่อนุญาตทำเรชั่นได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับ EP ที่2 Forever You ครับไปเลยไอเตอร์อะไรมึงมาดูนี่ดิเร็วอะไรแล้วนี่มันนี่มันมือมึงนี่ใช่ไหมมึงรู้จักกับพี่หมอฮิวด้วยเหรอวะฮะมึงรู้จักพี่เขาเหรอรู้ดิเขาเป็นคนดังนะเว้ยได้ไปต่อไหมครับแอบเสี่ยวเบาๆอ่ะแต่ก็เท่อยู่พี่เขาจีบมึงเหรอวะไม่หรอกมั้งไม่อะไรเขาโพสขนาดเนี้ยโว้ยกูไม่รู้โว้ยแต่เอาจริงๆเว้ยกูอะคิดว่าพี่เขามีแฟนอยู่แล้วนะกูก็คิดถ้ามึงรู้จักพี่เขาได้ไงวะแฟนเก่าคนเคยคบหรือว่าอะไรยังไง จะมีพิรุษนะนั่นแหละคนไหนวะคนนั้นคนไหนโอ้ยก็คนที่กูเคยเล่าให้มึงฟังไงอ๋อคนที่มึงเคยบอกกูนี่หว่าฮะไอคนที่มึงบอกเกลียดนักเกลียดหนานั่นเหรอนั่นแหละเชี่ยได้ไงวะสรุปแล้วมึงเกลียดเขาเพราะว่าเขาจีบมึงเหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นโว้ย แล้วมันยังไง โอ้ยกูไม่รู้แล้วกูค่อยเล่าวันหลังแล้วกัน เฮ้ เรื่อย ง มึง วุ่น เล่าให้ วาย กูฟังก่อนดิ ยุ่งเหยิงไปหมดแล้วไม่เล่า อาบน้ำก่อนลูก โอ้ชัวร์แน่นอนตรงเนี้ย ใส่ตาบาคือตลกมาก ได้ครับสบายมาก ที่นี่มีแต่เขาอ่ะคิดถึงทะเลที่บ้านจัง คิดถึงก็กลับมาบ้านบ้างสิลูก แกเป็นบ้าอะไรของแก ฉันที่มองหน้าคนไม่ติดไม่รู้จะอายชาวบ้านเขาเราหรือไง ได้ถ้าพ่ออายที่มีเตอร์เป็นลูกอ่ะตาไม่อยู่แล้วก็ได้ ปล่อยมันไปถ้ามันอยากจะไปนักอะก็ปล่อยมันไป แต่ได้เป็นลูกนะคุณ ไม่ต้องไปตามมัน ตาลูก ตา ตาลูก ตา ตา ตาลูก ตา เตอร์ต้องวางแล้วอ่ะ แค่นี้ก่อนนะครับแม่ โอเค แม่คิดถึงเตอร์นะลูก แม่ก็คิดถึงแม่นะครับ ไม่ดราม่าเนาะไม่ดราม่าซีรีส์เขาบอกเขาไม่ทำให้มันดราม่า โอ้ยสองมึงกลับไปเล่นเกมงูไหมเดี๋ยวกูโหลดให้กูสภาพ โอ้หิวหิวไอ้หิวเหมืออะไรของมึงวะหนังสือไม่อ่านแล้วไง จะเล่นโทรศัพท์อยู่นั่นน่ะ เออ มึงก็ไม่อ่าน หล่อมาก มึงยังไม่อ่านเลยอาทิตย์ ขี้เกียจแล้ววะไอ้เหี้ยไม่เรียนแม่งแล้วแพทย์เนี่ย ดีมึงอะซิ่วไปเลยเฮียตัวดึงมีนยิบหาย กูดึงมีนก็เหี้ยนะเหี้ยนี่มากกว่าดึงมีนทำมันนั่งเหม่อลอย ไฟนอลคราวก่อนกูก็เกิดเวฟเพราะแม่งแล้วเนี่ย กูก็ต้องทำสุดความสามารถของกูปะวะสุดความสามารถมึงเอาพอดีเลยเดี๋ยววะไอ้ห่าอิงกลุ่มแม่งก็ตายทั้งคณะ มึงเท่าไหร่98 ได้ A ต้นฟ้า 90 ได้ B กู84นี่กูจะจูงหมาเข้าบ้านเหรอเนี่ย อะไรอะไร เออช่วงนี้มึงแปลกๆไว้อยู่ มีอะไรจะบอกพวกกูปะ เหม่อลอย ชุดเข้าเรื่อง เล่นแต่โทรศัพท์ เหมือนคนกำลังมีความรักเลยเนาะฮิว มีอะไรอ่ะปรึกษาพี่ได้นะเว้ยน้อง ไม่อะ แสดงว่ากำลังตกหลุมรักจริง ใครมาเพื่อน เดี๋ยวไว้กูพามาให้พวกมึงรู้จักแล้วกัน อ้าว คือยังไงมึงจีบเขาอยู่อ่ะ ขี้เสือกอย่างว่ามึงเนี่ย เอ้าทำกันอย่างมึงไม่อยากรู้อะ ไม่รู้ดิ ง่ายอะมึงเนี่ยนะจีบคนอื่นเขาก่อนนะไอ้ฮิว หน้าอย่างกูแล้วมันทำไงวะ กูก็นึกว่ามึงจะตายด้านซะแล้ว ถ้ามึงเจ้าชู้กับไอ้โจฮันก็ว่าไปอย่าง เอ้ากูเกี่ยวอีก เอ้า วะ มึงเจ้าชู้จริง อะไรของมึงอะ เฮ้ยพวกมึงเตือนก่อนดิ แต่ละคนเฮ้ย บีเวอร์หยุดห แล้ว ล่อ สรุปก็ กี่โม คือ งอะ ตอนนี้เพื่อนฮิวของเราก็จะเป็นฝั่งเป็นฝาแล้วก็เหลือแต่พวกเราแล้วเดโจยต้น คงไม่ใช่กูคนเดียวหรอกมั้ง ใช่ไหม อะไร มึงก็ด้วยเหรอ ไอคิวก็พูดไปเรื่อยอะ เฮ้ย เฮ้ย ยังไง อ่านหนังสือไปมึงอะไปละ เอานี่ไปไหนไอโจ มีนัด อุ๊ย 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 ออกมาทำงานห้องสมุดเขาเป็นเด็กทุน ให้พี่ช่วยไหมครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวก็หก เดี๋ยวก็ล้ม
แค่จะมองมาแค่สบสายตามันไม่เคยอ่อนไหวแบบนี้มาก่อนใจสั่นแบบนี้กับเธอเท่านั้นยิ่งใกล้กันยิ่งเกิดอาการ พี่ฮิว ให้พี่ช่วยถือนะครับ อ๋อยืมหนังสือเหรอ ไม่ดื้อนะครับ โอ้ยชอบจังเลยอ่ะ ไม่ดื้อนะครับ อยากได้เล่มไหนไหมครับ ไม่เอาแล้วครับ ขอบคุณนะครับ ขอหนังสือคืนนะครับ จะกลับบ้านแล้ว เอาแค่2 เล่มนี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวพี่ไปส่งนะครับ น้องเอิญน่ารักอะ ขอบคุณนะครับ ยินดีครับ ว่าแต่ เตอร์ได้คำตอบหรือยังครับ คำตอบอะไรเหรอครับ ก็เรื่องที่พี่โพสต์ไง ให้ไปต่อได้ปะ พี่ได้ไปต่อไหมครับ ผมขอตัวก่อนนะครับ ชัดเจนไม่แคร์ใครนะโพสต์ ไงมึงเฮ้ยมาทำหน้างั้นน่ะไปเจอคนที่เกลียดมาเหรอ แล้วก็ไงอ่ะ สรุปเรื่องมึงกับพี่ฮิวอ่ะ เห็นเป็นเมืองแล้วนะ กูจะเล่าให้ฟังอ่ะ เฮ้ย จริงเหรอ หน้าตาอยากรู้มาก ไหน เล่า สนมาก ไหนอ่ะ เพราะพวกกูเคยอยู่โรงเรียนเดียวกันอ่ะ คือ2 คนเนี้ยอายุเยอะแล้วอะแต่ยังหน่าเด็กกันอยู่เลย2 คน มี อะ ฉันทลักษณ์ในการแต่งดังนี้ คณะกาบยานี1 บทมี 2 บาท ไอเด็กพวกนี้เล่นกับเสียงดังจัง พวกเธอไม่ต้องมาสนใจคนอื่น รู้จักกันมาก่อนเนาะ ไม่คิดนี่เปล่าว่าจะมาเจอกันนี่อ่ะตกใจอ่ะ ให้กูถ่ายตอนนั้นจากกันไม่ค่อยดีใช่ไหม เมื่อก่อนสนิทกันปะแล้วเคยคุยกันไหม หน้าตาบานน่ารักอะ แล้วพี่เขาเคยมีท่าทีสนใจหรือชอบมึงปะ ไม่นะ ถ้ามึงเกลียดเขาทำไมวะ แล้ว2 คนมีความน่าขายกันด้วยนะ เขาลงรูปIG ขนาดเนี้ยไม่จีบแล้วเขาเรียกว่าอะไรวะทีนี้ก็อยู่ที่มึงละว่าคิดยังไงกับพี่เขา ยังไงอ่ะ ไม่ลองคุยดูก่อนเนาะพี่ฮิวเลยนะเว้ย โว้มึงเขาอาจจะแกล้งเฉยก็ได้ ไม่หรอกมั้งมึงอะชอบคิดอย่างนี้ไปเอง ก็ใครจะไปรู้ว่ามึง เขาเป็นพี่ที่สโมด้วยนี่ใช่ปะ โอ้ ยิ่งเป็นอัดแย่เลยอะดิ โอ้ยกูรู้แล้วนะกูถึงเครียดอยู่นี่ไง กูไม่รู้หรอกนะว่าเกิดอะไรขึ้นกับมึง2 คน แต่ถ้ามีอะไรก็แค่พูดความจริง ไม่ชอบ ก็บอกว่าไม่ชอบนะจ๊ะ น่ารักอะ จ้ะกลับไปเลยมึงอ่ะ อะไรแบบเพื่อนตัวเล็กอะ ตั้งแม่งเถอะ เฮียอะไรของมึงเนี่ย ตกใจหมดเลย มึงไม่เข้าใจ แบบชมรมวาดรูป อุ้ย ผีหลอกมาก เฮ้ยเตอร์
มึงพากูมาถูกที่ปะเนี่ย ถูกแล้วนะชมรมวาดรูปกูมีที่เดียวปะวะ แล้วทำไมบรรยากาศมันวังเวงขนาดนี้วะ ช่วงปิดเทอมมั้งก็เลยไม่มีคนอ่ะ ว่ากลับไปแล้ว เดี๋ยวมึงกูอะไรไม่เข้าเรื่อง กูตกใจอันเนี้ยพี่เตอร์ ไอ้น็อตเลิกก่อแขนกูได้ละ เตอร์ อะไรเล่าเลิกเรียกกูได้สักที กูว่าไม่มีคนมาสมัครชมรมเนี้ยเพราะว่ามันมี วันนี้ เขานำมาทำจบเดี๋ยวกูนำตัวเองแล้วมอเตอร์ไซค์มึงมึงนะโม น็อตมึงใจเย็นไอ้น็อตใจเย็นคนไม่ใช่ผีเว้ยเร็วไอ้น็อตลืมตาแหกตาดูลืมไงโทษทีไอ้น็อตมันกลัวผีอะ นิดเดียวไม่มาก น้อหรอ เพื่อนอีกคนที่บอกว่าจะมาเข้าชมรมใช่ปะใช่ใช่คนนี้แหละ หน่อย ว่าแต่ไม่มีใครอยู่เลยเหรอ ช่วงนี้รุ่นพี่ยุ่งกับการรับน้องอ่ะ ก็เลยไม่มีเวลาเข้ามาดูอ่ะนี่ดาวตกก็อยู่คนเดียวเลยดิเราไม่ได้รับน้องอ่ะ เราก็เลยชอบมาอยู่ห้องนี้คนเดียว เหงาหน้าดู เดี๋ยวนั้นดูเสียงดาวตกดูหลอน แล้ว มาก นี่มาสมัครเข้าชมรมใช่ปะ คือ ใช่ใช่เรามาสมัครเข้าชมรมอ่ะ พี่เกียรติหาที่อื่นแล้ว ชอนว่าเราลองไปคิดดูดีๆก่อนไหม อะไรแล้วก็หนีตกลงกันมาแล้วไงมาทำที่เนี่ย ตอนแรกกูรู้ว่าบรรยากาศมันจะวังเวงขนาดนี้ถ้ากูรู้คงไม่เอาหรอกว่าเราควรจะไปเช็คก่อนว่ามันมีประวัติอะไรหรือเปล่าว่ามีแน่นอนแน่นอน100%มึงเรื่องจริงมันมีเซนส์ตรงนี้แน่นอน ใส่ไม่ได้พูดไปเรื่อยโน้ตเราเพื่อนอีก3 คนอ่ะอ๋อไอ้พูดไกโฟมเหรอ เดี๋ยวมันตามมาสมัครเหมือนกัน เดี๋ยวถาม ดีเลย ไม่ต้องกลัวนะนอตที่เนี่ย ไม่มีผีหรอก สบายใจได้ กูจะไม่สบายใจว่ามันน่ากลัวยิ่งกว่าผีอีกมึงแน่ใจนะ แน่ใจดี เห็นไหมไอ้นอตกูบอกแล้วที่นี่ไม่มีผี มึงอ่ะกลัวอะไรไม่เข้าเรื่อง แหมที่เมื่อกี้มึงยังกลัวเลย มึงบิ้วกูอ่ะ ฝากด้วยแล้วกัน ยินดีครับ เสียงนิ่งจนน่ากลัว เดี๋ยวเราพาเดินทัวร์ชมรมนะ ได้ Energy ไม่เหมือนวันที่เจอกันในร้านอาหารเลย ไปมึงมาเลยว่าแข็งเป็นหู นี่เหรอวะ จะแกล้งผีเหรอ วังเวงจังวะ มีคนมาเนี่ย มึงก็ลองเข้าไปดูเลยเพื่อน เฮ้ยแต่ว่าไอเตอร์บอกว่ามันจะมารออยู่ห้องนะหนูวะ เข้าไปดูเลยเพื่อน มึงไปกับกูดีกว่า ไปด้วยกันมึงไปคนเดียวเพื่อนโอเค โอ้ยน่ารักทุกคนเลยอะต้นหลิวก็น่ารัก เฮียมันนี่อะไรเนี่ยรุ่นมันคิด เฮ้ยมึงอย่ามองเหมือนกันดินุ่นไอเตอร์เป็นคนต้นคิด โอ้โหโยนขี้กูช้า มึงทั้งคู่นั่นแหละ ดูทั้งสองคนนะ เรื่องเว้ยมันมา ดาววันนี้แค่นี้ก่อนเลยปะ โอเคก็ได้ เราหิวอ่ะ แล้วตก จะไม่ไปกินข้าวด้วยจริงๆเหรอ ไม่อ่ะ เดี๋ยวเราต้องรอไปชมรมด้วยอ่ะไม่อยู่เป็นเพื่อนปะไม่เป็นไร เราอยู่ได้ เชื่อ แล้วมึงอ่ะ เชื่อ ยังไง
กูต้องเข้าคณะว่ะแต่เดี๋ยวกูไปส่งไอเตอร์หลังมอก่อน โอเคใหญ่ๆแล้วนะ ไปดิ หิวแล้ว let's go ไปก่อนนะดาว โอเค เจอกัน เจอกัน บ๊ายบาย บาย กันไปดีนะ บาย เจอกันวันหลัง โอเค อยู่ได้นะ ดาวใต้ อย่าไปหลอกผีล่ะ นอต โอเค เตอร์ หาเล่นละ ตัวย่อ นี่ นะ นะ อืม thank you นะ หาอะไรกินด้วยนะมึง เจอกัน เจอกัน บ๊ายบาย โอ้ยคิดถึงอ่ะ หลังมอ พายอาแล้วเป็นใคร อ้าว น้องเตอร์ สวัสดีครับ พี่ทันไม้ ไม่คิดว่าจะมาเจอน้องเตอร์ที่นี่นะเนี่ยนึกว่าจะไปเรียนที่กรุงเทพซะอีก ผมก็ไม่คิดว่าจะเจอพี่ที่นี่เหมือนกันครับ ไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะ ครับ โจทย์เก่าเหรอ นี่เรียนคณะอะไรเราอะ อ๋อ ผมเรียนสัตตาครับ แล้วพี่ไม้ล่ะครับ แพทย์จ้ะแล้วนี่มาได้นานยังล่ะ เพิ่งมาได้ไม่กี่วันเองครับ ฉันว่าโจทย์เก่า เริ่มชินหรือยัง ที่นี่หลงง่ายมากเลยนะ ที่มาแรกๆก็มึนๆงงๆอะไปผิดไปถูกอยู่เรื่อยเลย ผมก็ยังไม่ค่อยชินครับ ก็หลงอยู่บ่อยอยู่ นี่ฮิมก็อยู่ที่นี่เหมือนกันนะ หรอครับ โจทย์เก่า โจทย์เก่า อยู่มอเดียวกัน เดี๋ยวก็คงจะเจอกันเองแหละเนาะ ครับ ต้องเป็นคนที่เคยชอบหิวแน่เลยพี่ไม้เนี่ย งั้นพี่ไปก่อนนะ ถ้ามีอะไรก็ทักมาถามได้นะ ได้ครับ ขอบคุณนะครับ ไว้เจอกันเนาะ เพื่อนไปหลงอยู่ไหนเนี่ย Google ไม่มีหรอ เอาจริงๆ ฝุ่นกับโฟมเนี่ย ดูสิรูปที่ถ่าย ว่าแล้ว พฤติกรรม มีประเด็น คนมีประเด็น การที่ยีน จะเป็นอะไรที่แบบถ่ายทอดจากที่สมอง มึงขับอะไรของมึงเนี่ยเอ้ามึงนั่นแหละบอกทางมั่ว โอ้โห กล้าพูดนะกูบอกให้มึงไปซ้ายไม่ขวาผมไม่ขวามึงก็ไปซ้าย คราวหน้ากูไม่ให้มึงขับแล้ว ดีเลย เดี๋ยวกูบอกทางเอง โอ้โหได้หนักเลย เอาเป็นว่ามึงนั่งอยู่ข้างหลังนั่งเงียบๆไป ให้กูขับ พอว่ามึงจะเถียงอะไรกันนักขนาดเนี่ยฮะเถียงกันได้ทุกวีทุกวัน มึงสั่งข้าวยังอ่ะ สั่งเผื่อแล้ว ทำไมทำหน้างั้นนะ อย่ามีพิรุษสิ ไม่มีอะไรมึง โอ้โหป่ามึงในน่าเชื่อมากมั้ง กูก็แค่เจอคนที่กูไม่อยากเจออ่ะ ข
ขอบคุณครับ ใครวะ ใช่คนในสโมที่มึงพยายามหลบหน้าเลยปะมึงก็รู้ด้วยเหรอโอ้โหชัดขนาดนั้น ชัดขนาดนั้นเลยเหรอเด็กแค่ไม่รู้ใคร ตกลงคนเดียวกันไหม คนเดียวกันคืออะไร เปล่ามึง เปล่าไม่นะ เอ้าแล้วใครวะ พอรู้จัก ก็เคยรู้จักอ่ะ แต่กูไม่เจอกันมาเป็นปีแล้วนะ ไป กินข้าวเร็ว ขออนุญาตพี่พิมพ์ลางานสโมทำไมลาไปอันหรือเปล่าพี่พิมพ์ถาม พอดีไม่สบายนิดหน่อยครับ ไม่ได้เป็นอะไรมากใช่ไหม ครับเดี๋ยวเตอร์ขอพักก่อนนะครับ อุ๊บ นี่ต้องแต่งตัวหล่อด้วยอ่ะ ต้องเป็นแบบว่าพาก้าโค้ดพาก้าแบบยาวๆคุมขาอะไรอย่างนี้ มีอะไรปะวะ เมื่อคืนน้องอิสเตอร์ส่งข้อความมาหากูอะเห็นว่าวันนี้ลาป่วยมาก ป่วยเป็นอะไร กูจะรู้เหรอวะ ขอเบอร์น้องเข้ามา เออ ยังไง ก็รูปที่มึงลงอ่ะ ถ่ายที่ร้านวันก่อนไม่ใช่หรอ ก็ที่น้องแม่งไม่อยากเข้าสโมพองี้ปะวะ มึงกำลังบอกว่าเพราะกู แล้วใช่ปะล่ะ เดี๋ยวกูคุยกับน้องเขาเอง เฮ้ย นี่มึงชอบน้องอิสเตอร์ปะเนี่ย ยังไง หน้าตาไม่ค่อยอยากรู้เท่าไหร่ ไม่ เลย คืนนะเว้ยหรือให้กูลบเบอร์ทิ้งดีกว่า มึงกับบัวอย่าบอกใครแล้วกัน กูไม่อยากให้น้องอึดอัดอ่ะ กูว่าแล้วเชียว กูไอ้โบก็ตังหงิดตั้งแต่วันนั้นแล้วล่ะ กูนี่มันเทพยากรชัดๆไปละ ดีๆนะเว้ย ประธานมีความรักกว่า ไอ้บัว อย่าบอกใครนะเว้ยอีบัวก่อน บัว อีบัวต้อง เรื่ รู้ องนี้ ฮัลโหลครับ ป่วยแล้วครับ เดี๋ยวพี่พาไปโรงพยาบาลนะ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมมีธุระออกไปข้างนอกพอดีเลยอะ แต่คนป่วยควรนอนพักอยู่ที่บ้านนะครับ แค่นี้นะครับ ผมมีธุระต้องไปทำขอวางสายก่อนนะครับ โกหกว่าป่วยเหรอครับ ไม่ได้โกหกสักหน่อย หล่อด้านหน้าเรียบร้อย ถ้าไม่ไปทำงานที่สโมจะโดนหักคะแนนรู้ใช่ไหมครับ โดนหักคะแนนด้วยเหรอครับ สรุปว่าป่วยจริงหรือเปล่าครับ จริงสิ งั้นเดี๋ยวพี่ไปรับนะ ไม่เอาครับไม่เอา ทำไมล่ะครับ แค่นี้นะครับไม่อยู่ที่ผม ก็มาหลับซะเลย ว่าไงครับคนป่วย ดูไม่ป่วยเลยนะครับ ดีจัง ไปเดี๋ยวพี่พาไป ไม่เอาครับไม่ไป อย่าดื้อสิครับ
ไม่ไปครับ ก็ได้ครับ ก็ได้ครับก็ได้เราจะพาไปไหนอะครับ ยอมไปแล้วเหรอครับ ยังไม่บอกเลยว่าจะพาไปไหนอะครับ เดี๋ยวก็รู้ ที่โกงชัดๆเลยอะ แค่กับคนดื้อเท่านั้นแหละครับ ทำหน้าอ้อนๆหน่อยก็ยอมแล้วอะอะไรอยาก นะครับ เดินเองได้นะ โอ้โหอันนี้หลุดแน่นอน ครับถามมาได้ เด็กดื้อก็สมควรแบบเนี้ย โอ้ยโหอินโฟไว้เก่งมาก จะไปไหนกันล่ะครับ เตอร์อยากไปไหนล่ะครับ ก็ไม่ได้อยากจะไปไหนนะครับ อยากไปถ่ายรูปไม่ใช่เหรอครับ ห้อยกล้องมาสักขนาดนี้ พี่รู้จักอยู่ที่หนึ่งสวยมากๆเลยนะ สวยมากๆเลยเหรอครับ ใช่ครับ โดนหลอกได้มาก ยังชอบถ่ายรูปอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับ มาวัดนี้ถ้ำอุโมงค์ซัมติงไหมจำชื่อไม่ได้ เคยมาไหมครับ ไม่เคยครับ งั้นพี่เป็นไกด์ให้นะ ที่นี่เป็นวัดเก่าครับ เมื่อก่อนพื้นที่ตรงนี้เป็นป่าทั้งหมดเลย วัดนี้ก็เลยกว้างมาก แถมยังใกล้ชิดธรรมชาติมากเลยนะ เป็นสถาปัตยกรรมแบบล้านนา กำแพงพวกเนี้ยสร้างจากอิฐซะส่วนใหญ่ แทบไม่ได้มีการต่อเติมหรือสร้างใหม่ทับเลยนะ ยังรักษาเอกลักษณ์ของล้านนาไว้ พี่ว่ามันน่าหลงใหลมากเลยนะ นี่รอด้วยสิ ก็วิ่งขึ้นมาให้ทันสิครับ ถ่ายกันเดือนไหนเนี่ยร้อนแทนเลยอ่ะ ใส่ชุดแบบเนี้ยชอบเวลาเขามองตามอ่ะ คือเขาดูแบบว่าตกหลุมรักมาก ดูแบบว่าตาไม่วางอะไรอย่างเงี้ย ถ่ายสวยจังครับ เฮ้ย อย่าดูดิ ถ่ายสวยจังครับ เป็นตากล้องให้พี่หน่อยสิ ไม่เอาครับเปลืองเมม นะครับ ปกติพี่ไม่เคยให้ใครถ่ายเลยนะ หรอ ก็เห็นคนถ่ายตั้งเยอะแยะนี่ ดูรูปพี่ด้วยเหรอ อุ๊ย ดีใจจัง เปล่าสักหน่อย ก็คนแชร์มาเฉยๆอ่ะ เห็นผ่านหน้าทำลาย แต่อย่างน้อยก็เห็นใช่ไหม ใช่ไหมครับ โอ้ยเธอ ใครเล่า เสียงอ่อนอ้อนเสียงหวานมาก เสียงนุ่มนวลมาก ใช่ไหมครับ ถ่ายรูปที่ไหนเซ่โอ้โหเจออย่างนี้ตายอ่ะอันนี้เขาเรียกว่าอะไร ขนมหวานชนิดหนึ่งลอดช่อง มองลอดช่อง มุมนี้สวยจังเลยถ่ายโพสิชันกล้อง
ไปไหว้พระกันไหมครับ ไป ไหว้พระด้วยการเหมือนฝากชะตาไปคู่กัน ขอแล้วเหรอครับ อุ๊ยฝนตกพอดี แดดออกขนาดนี้ เดี๋ยวก็ป่วยหรอกขอบคุณครับ รู้ได้ไงว่าฝนตก ไม่เป็นไร ดึง ครับ ขึ้นมาทัน จับมือเหรอ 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 เตอร์ครับ พี่ขออะไรอย่างได้ไหมครับ ไม่ นะครับ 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 โอ้ย อะไรครับ เป็นใครโดนแบบนี้ก็ตายเท่านั้นเอง พี่ขอจับมือเตอร์นะ ทำไมยอมง่ายอ่ะ เตอร์เธอหนีเธอกลัวๆเลยเธอยอมง่ายเธอก็ทำปากแบบ ก็ไม่รู้สินะ อย่างนี้หรอไม่ได้อะแอบถ่ายแล้วแอบถ่ายอีกแล้วแอบถ่ายอีกแล้ว เรานี่นะหมอ เราเนี่ยนะ พี่ขออะไรเตอร์อีกอย่างได้ปะ อะไรอ่ะ พี่ขอจีบเตอร์นะ ไม่ต้องจีบถ้าเป็นพี่ไม่ต้องจีบปะไปเลยปะถ้าจะคาบขนาดเนี้ยนะ ใครอ่ะ น้องน้องที่กูจริง ไม่ตลกด้วยนะ พี่เอาจริง เชี่ย ดู เฮ้ย ยังไงอ่ะ ลองเปิดใจดู การเปิดใจไม่ได้ง่ายนะ คนเคยเจ็บหนักมานี่หว่า อ่ะโอเคครับผมพี่ขอจีบได้ไหมฮะคำว่าจีบพูดเบาๆก็จีบนั่นแหละ โอเคมา EP นี้น่ารักอ่ะคือวันนี้พูดน่ารักหลายรอบมากโดยเฉพาะแบบว่าคุณฮิวนี่คือแบบว่าการจีบของเขานี่คือนุ่มนวลมากได้ไหมครับครับ คือเอาจริงๆนะ เป็นใครก็หวานใครโดนหวานแบบนี้ก็มีอ่อนบ้างแหละมันอาจจะต้องยอมแหละดูเสียงเขาน่ารักขนาดนี้เขาดูแบบว่าดูจะแบบว่าดูแลเราดีขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องได้บ้างอย่างเงี้ยจะหนีมันก็หนีไม่รอดหรอกเจอเสียงหวานแบบนี้นะจริงๆอ่ะน้องอ่ะเรารู้สึกว่าลึกๆอ่ะจริงๆตัวละครตัวของเตอร์เป็นตัวละครที่มีมิติมากแล้วก็น่าจะเล่าเรื่องอีกได้หลายอย่างเลยเนี่ยตัวละครตัวเนี้ยนะหนึ่งคือครอบครัวมีเรื่องของครอบครัวมาเกี่ยวข้องถูกไหมฮะครอบครัวไม่ยอมรับในตัวเขานั่นหนึ่งแล้ว2คือเคยเจ็บมาก่อนอาจจะเจ็บจากทางครอบครัวที่ไม่ยอมรับแล้วก็เจ็บจากความรักที่มันเคยเกิดขึ้นเมื่อรอบที่แล้วที่เขามีใจให้กับฮิวมากๆแต่เรายังไม่รู้เหตุผลว่าฮิวเลิกไปเพราะอะไรนะมันอาจจะมีเหตุผลของเขานะฮะที่ยังไม่ได้บอกออกมาแล้วก็เจอคนที่ชื่อไมล์มาเป็นประเด็นอีกนะฮะว่าไมล์อาจจะเป็นคนที่ทำให้ตัวของเตอร์เข้าใจผิดว่าฮิวชอบไมล์หรือเปล่าอะไรเงี้ยไมล์ก็แบบเป็นโจทย์เก่าแต่คิดว่าไมล์ชอบฮิวแน่นอน
แต่ไม่รู้ว่าฮิวชอบไมค์กลับหรือเปล่านะอาจจะมีประเด็นอะไรสักอย่างหนึ่งทำให้เขาเสียใจแล้วก็เลิกกันไปแล้วตัวของฮิวไม่มีเวลาได้อธิบายก็เลยทำให้เรื่องมันเนิ่นแบบเลยมาถึงเป็นปีๆแบบนี้นะจนได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็ถือโอกาสที่จะได้จีบเขาใหม่อีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นเราว่ารอบที่แล้วตอนที่เป็นแฟนกันหรือตอนที่จะมีอะไรกันไม่ได้จีบด้วยแล้วตอนที่มีอะไรกันก็อาจจะเป็นการมีอะไรกันแบบสมยอมโดยที่ยังไม่ได้เป็นแฟนกันเลยก็ได้เพราะฉะนั้นมันเลยเหมือนกับว่าได้เขาแล้วไม่ได้เป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้ตัวของมีสิทธิ์ว่าทอคิวทำแบบนั้นแล้วตัวของน้องเตอร์จะค่อนข้างโกรธแล้วก็อาจจะเหมือนกับไม่โอเคกับสิ่งที่ฮิวทำอะไรเงี้ยก็เลยแล้วพอมาเห็นสิ่งที่ตัวฮิวอยู่กับตัวของมาอีกอาจจะยิ่งแบบว่าโอเคฉันไม่ชอบคนนี้เลยฉันเกลียดผมมันต้องมีเหตุผลเลยทำให้รู้สึกรังเกียจคนนี้มากๆแล้วก็อยากจะหนีแต่ถามว่าลึกๆชอบเขาไหมใช่ชอบการที่เขาค่อยเล่าเรื่องผ่านคนดูคือคนดูไม่ใช่จะรู้เรื่องก่อนคือรู้และนึกไปพร้อมๆกับตัวละครคือตัวเตอร์เขาค่อยนึกไงว่าเจอไมค์เป็นโจทย์เก่านะเคยทำอะไรมาเคยเห็นภาพแบบไหนมานึกถึงอดีตที่มีกับตัวของฮิวมาว่าเป็นยังไงนะครับผมเคยสบตาครั้งแรกตอนที่เขาเล่นบาสแล้วรู้สึกว่าชอบเขาขึ้นมาเลยอะไรเงี้ยคือมันมีหลายๆโมเมนต์ที่เราเรียนรู้ไปพร้อมๆกับตัวละครจนรู้สึกว่าทำให้เราอินไปกับตัวละครด้วยว่าอยากจะรู้ว่าตัวละครไปเจออะไรมาแล้วก็เข้าใจว่าลึกๆกับตัวละครยังชอบคนนี้อยู่มาถึงได้สับสนและลังเลไงการที่เขาโพสต์รูปลงไปว่าถามว่าพี่มีสิทธิ์จะไปต่อไหมมันเป็นสิ่งที่เจ้าตัวรู้อยู่แล้วว่าหมายถึงอะไรแต่เจ้าตัวพยายามจะปฏิเสธเลี่ยงๆแต่ก็เปิดพื้นที่บางพื้นที่ให้คนนี้เข้ามาคือถ้าจริงๆแล้วจะไม่เปิดพื้นที่เลยก็ได้นะบล็อกเลยก็ได้หรือจะอารมณ์เหมือนอารมณ์ว่าแบบผมไม่ไปกับพี่แล้วหรือผมจะไม่ให้แบบผมไม่ถ่ายรูปให้พี่หรอกหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือคือมันมีอีกหลายวิธีที่สามารถปฏิเสธฮิวได้แต่คนเลือกที่จะไม่ปฏิเสธแสดงว่าลึกๆเขาก็ยังชอบตัวฮิวอยู่แล้วแหละแต่แค่เขาไม่มั่นใจว่าฮิวจะเป็นยังไงแล้วจะเห็นฉากร้องไห้ใน EP หน้านะว่าเขารู้สึกว่าเขาไม่มั่นใจกับคนนี้เขายังมีความกลัวบางอย่างอยู่เขาเจ็บมาเยอะแล้วเขาไม่อยากจะเจ็บอีกเพราะฉะนั้นมันจะมีหลายโมเมนต์ที่จะเล่าเกี่ยวกับเตอร์ได้ขณะตัวฮิวเนี่ยชัดเจนมากเราไม่รู้เขาเอาความมั่นใจมาจากไหนแต่คือเราคิดว่าตั้งแต่ก่อนจนถึงตอนนี้เขาก็รักฮิวเขาก็รักเตอร์มาเสมอแต่แค่มันอาจจะมีเวลาไม่ได้อธิบายเฉยๆคือเหมือนกับอาจจะมีเหตุการณ์เข้าใจผิดจนฮิวไม่ได้พูดอะไรออกไปและฮิวก็เลยปักหลักมากว่าถ้าเจอเตอร์อีกจะชอบนะคราวนี้ก็คือมาถึงเลยว่าลุกจีบเลยนะว่าขอจีบเลยแล้วกันแล้วถ่ายรูปมือไปอีกเนาะแล้วก็เราบอกว่าฉันจีบใครอยู่คนนี้หูยิ่งเป่าประกาศเลยใครเห็นนาฬิกาสีแดงต้องรู้แล้วตัวของเตอร์ต้องถอดแล้วแหละไม่งั้นเดี๋ยวคนจะจำได้มันเห็นชัดมากแล้วมันเห็นความมุ่งมั่นของตัวฮิวอย่างชัดเจนมากแต่ไอความมุ่งมั่นนี้แหละมันยิ่งทำให้คนอย่างเตอร์กลัวยิ่งถ้าเตอร์เขาแบบผิดหวังกับความรักมาก่อนหรือกรณีที่ว่าเตอร์แบบมีแฟนคนอื่นมาก่อนนะและผิดหวังจากความรักมาเป็นแผลสดๆอะไรเงี้ยมันยิ่งทำให้เขายิ่งกังวลนะว่าความที่มันไวแบบนี้มันใช่รักแท้หรือเปล่าความที่มันไวแบบนี้มันใช่ความรักที่มันจะแบบไปข้างหน้าแบบไปได้เรื่อยๆหรือเปล่าเพราะว่าเขาเคยผ่านประสบการณ์ของการที่มันฉาบฉวยมาแล้วอะไรเงี้ยและยิ่งคนนี้ด้วยคือคนที่ทำให้เขารู้สึกไม่มั่นใจและกลัวมาก่อนมันยิ่งทำให้เขารู้สึกว่าแบบนี้มันเร็วกันไปหรือเปล่ามันยิ่งตัวละครอย่างฮิวมันเร่งเท่าไหร่แล้วว่าอีกภาพนึงมันทำให้ตัวของเตอร์มันก็รู้สึกกดดันและกลัวมากขึ้นเท่านั้นแต่ก็มีเพื่อนเป็นนอนเนาะนอนก็จะช่วยเชียร์มากอันนี้ต้องชมนะรู้สึกว่าเคมีที่น่ารักมากๆของการเป็นเพื่อนกันนะจริงๆมันมีความเป็นเคมีของความเป็นแบบเพื่อนสนิทด้วยนะแล้วก็มีความเป็นแฟนกันหรือเป็นจิ้นกันได้ด้วยนั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวของนอตแล้วก็เตอร์เนาะก็คือน้องบาสกับน้องเอิร์ธความรู้สึกคือแบบมันเป็นความน่ารักที่เหมือนตะมุตะมิกุ่งกิ้งก่องแก้วคืออยู่ด้วยกันแล้วมันดูน่ารักมากขณะที่ตัวของบาสเนี่ยเขาเล่นเป็นนอตที่แบบเป็นนอตที่แมนๆห้าวๆนะเป็นนอตที่ขี้กลัวเป็นนอตที่รู้สึกว่ามีความเป็นผู้ชายสูงประมาณนึงไม่ได้แบบว่าไม่ใช่แบบนุ่มนิ่มน่ารักไม่ใช่แบบนั้นแต่เขาเล่นออกมาได้น่ารักมากและความน่ารักของเขามันก็ไปผสานกับความน่ารักของเอิร์ธได้แบบลงตัวมากเรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบทำให้รู้สึกว่ามันถูกจูนกันมาเป็นเพื่อนกันจริงๆเป็นคนที่สนิทต่อกันจริงๆยอมรับในสิ่งที่ตรงเพื่อนเราเป็นเพื่อนเรานิสัยแบบนี้นะเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยซึ่งรู้สึกว่าตรงเนี้ยคือสิ่งที่การดีไซน์ตัวละครมาได้น่ารักมากแล้วรู้สึกว่ามันก็เขาเรียกว่าเข้าปากแล้วกันมันเข้าทางตัวของบาสมากๆด้วยรู้สึกว่ามันมีความเป็นตัวเองมากขึ้นมันดูเล่นได้ลื่นไหลมากขึ้นถ้าเราสังเกตจากการที่บาสเล่นเรื่องก่อนๆนี้มาเนี่ยจะเปรียบเทียบกับเรื่องนี้รู้สึกว่าบาสเล่นเรื่องนี้มีความเป็นตัวเองสูงมีความเป็นธรรมชาติสูงเรื่องก่อนๆบาสจะต้องมีความเก็บอารมณ์นิดนึงจะเป็นเด็กผู้ชายเรียบร้อยไม่พูดออกไปง่ายๆคิดเยอะเรื่องนี้ค่อนข้างจะแบบเป็นคนที่โฟล์ไม่ค่อยแบบว่าคิดอะไรมากมายเป็นคนไม่ซีเรียสแต่ก็เป็นคนสนใจเพื่อนและสังเกตเพื่อนไม่ใช่ปล่อยปละละเลยนะฉะนั้นเราจะเห็นความน่ารักของตัวละครตัวนี้ออกมาเยอะมากพอยิ่งเขาเป็นตัวเขาเองมากขึ้นหรือเขาดูเขาเล่นและโฟล์ขึ้นมันยิ่งทำให้ตัวของเขามีเสน่ห์มากขึ้นไปอีกในเรื่องนี้เนาะแล้วพอมาอยู่กับตัวของเอิร์ธมันก็ยิ่งแบบเสริมเสน่ห์กันขึ้นไปอีกแบบเป็นคู่ที่แบบ
พอเห็นแต่ละทีแล้วรู้สึกว่าไม่เบื่อและลงตัวมากๆรวมถึงองค์ประกอบของเพื่อนๆคนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นไต้ฝุ่นนะหรือน้องต้นหลิวอีพีนี้ก็เล่นตัวเล็กมากๆจริงๆแบบเล่นตัวเล็กเลยอ่ะน่ารักทั้งพ่ออยู่กับโฟมอย่างเงี้ยในเรื่องคือแบบมันยิ่งเหมือนเบลนกันอ่ะแล้วพอนั่งกัน3คนเหมือนกับแก๊งคุณหนูอ่ะมีแบบแก๊งแบบมีน้องเอิร์ธเนาะน้องพูดชื่อในเรื่องก่อนมีเตอร์มีไต้ฝุ่นอย่างเงี้ยมีโฟมอย่างเงี้ยมันดูเป็นแบบแก๊งตัวน้อย3คนกินข้าวด้วยกันอะไรเงี้ยก็น่ารักอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันมีแต่ความน่ารักแต่มันก็แอบแฝงดราม่าเบาๆเอาไว้แหละในเรื่องของเตอร์แต่เราคิดว่ามันคงดราม่าไม่หนักหรอกเพราะมีแม่โทรมาแบบนี้แล้วแสดงว่ามันก็คงจะเป็นอะไรที่มันต้องพิสูจน์ตัวเองประมาณนึงแล้วก็ต้องใช้การอธิบายแต่เราคิดว่าเดี๋ยวมันก็มีฉากไปทะเลอยู่แล้วถูกไหมเพราะย้ายโลกันเยอะมากในซีรีส์เรื่องนี้เราก็จะเห็นว่าเดี๋ยวคงต้องมีฉากที่ตัวของฮิวเนี่ยต้องไปเยี่ยมที่บ้านของตัวของเตอร์แน่นอนก็เดี๋ยวต้องรอดูแหละว่าเรื่องราวตัวจะน่ารักขนาดไหนแล้วก็อีพีก็จะมีความเกริ่นกลุ่มเพื่อนของฮิวมานิดหน่อยไม่ว่าจะเป็นแบบว่าตัวของโจฮันที่แบบมีความเจ้าชู้อะไรเงี้ยหรือคนแต่จะเห็นว่าเพื่อนๆแต่ละคนจะสังเกตอาการของตัวฮิวได้เลยว่าเปลี่ยนไปมากอะไรเงี้ยก็เห็นเลยว่าเพื่อนตัวเองชัดเจนมากขึ้นแม้ทุกคนก็สังเกตเห็นแหละว่าฮิวเปลี่ยนไปเยอะมีการเล่นมือถือมีการอมยิ้มอะไรเงี้ยมีการเหม่อลอยมันทำให้เห็นถึงว่าฮิวก็ข้างรักเตอร์แบบโคตรเช่นกันอะไรเงี้ยแล้วตัวนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆแล้วก็รู้สึกว่ามันทำให้ตัวเรื่องมันเล่าด้วยภาพได้ง่ายขึ้นไม่ต้องเล่าอะไรเยอะก็ต้องรอดูนะครับผมสนุกสนานเลย EP นี้นะก็เดี๋ยวไว้ต่อกันใน EP หน้าละกัน EP นี้ขอโทษที่มาช้านะครับผมเพราะว่าพี่แฮมไปเมืองนอกมาเดี๋ยวพี่แฮมจะไปเมืองนอกอีกแล้วแต่คิดว่า EP เนี้ยน่าจะเร็วขึ้นแล้วก็เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าเลยนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจเพราะว่าเดี๋ยวจะบินคืนศุกร์อีกวันนึงแล้วก็จะบินไปอีก5วันนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะติดตามกันด้วยแล้วกันเดี๋ยวช่อง ADS Channel นะครับก็ขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามได้เสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย